เดียพร้อมแล้วนะครับโอเคนะครับในช่วงเวลาต่อไปเราจะรับพระคุณและพระพรของพระเจ้าด้วยกันอาเมนไหมครับ다음에 목사님이 나오셔서 메시지를 주시겠습니다. 자, 이 시간에는 요한복음 3장 4장을 우리 피스 목사가 30분까지 끝내달라고 그래서 그 안에 끝나겠습니다. 네, เดี๋ยวในการที่3นะครับเราจะดูด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่4นะครับเพราะว่าอาจารย์พิสิทธิ์บอกว่าต้องจบ 여러분 ภายในเที่ยงคืน 성경은 요한복음 1장 따로, 요한복음 2장 따로, 요한복음 3장 따로 그게 아닙니다. ไม่ใช่เรื่องว่าตาม1ตาม2ตาม3ไม่ใช่เรื่องแบบนี้นะครับ 성경은 전부 예수 그리스도를 통해서 연결된 말씀이다니까. แต่ว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่เชื่อมต่อกัน 자, 요한복음 3장 ในพระธรรมยอห์นบทที่3ครับ 누가 나옵니까? 니고데모가 나옵니다. ใครปรากฏในพระคัมภีร์ตอนนี้ครับก็คือนิโคเดมัส 요한복음 3장의 니고데모는 어떤 사람입니까? แล้วนิโคเดมัสที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 바리새인이에요. ยอห์นบทที่3นั้นเป็นอย่างไรครับ 그 중에서도 유대 지도자요. เขาเป็นครูของคนยิว 그러니까 어마어마한 지금 같으면 여기 나라의 장관급에 해당되는 어마어마한 육신적으로 세상적으로 스펙을 가지고 성공한 사람이에요. เขาเป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตาเป็นคนที่มีความสามารถเขาเป็นคนแนวหน้าของคนยิวและของโลกนี้เขาเป็นคนฟาริสี 지도자지요. เขาเป็นผู้นำผู้คน 이런 니고데모다는 นี่คือนิโคเดมัส 자 이런 니고데모 하나님도 잘 믿죠. นิโคเดมัสก็เชื่อพระเจ้า 성경도 많이 알지요. เขาพูดถ้อยคำพระเจ้า 남도 มากมาย 가르치지요. เขาสอนคนมากมาย 그런데 แต่ว่า 이 사람이 예수가 누군 줄을 몰라. เขาไม่รู้จักว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใด 예수가 생명의 주님으로 생명의 그리스도로 왔는데 몰라. เขาไม่รู้ว่าพระเยซูมาเป็นจอมเจ้านายที่เป็นชีวิต 예수가 เป็นความส 빛의 ว่าง 그리스도로 왔는데 몰라. เขาไม่รู้ว่าพระเยซูที่เป็นพระคริสต์เป็นความสว่าง 예수가 그리스도인데 เขาไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 나의 그리스도는 안 돼. แต่ไม่ใช่พระคริสต์ของฉัน 그러니까 예수 그리스도를 모르니까 구원 못 받아. 구원이 뭔지도 몰라. เพราะเขาไม่รู้จักว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เขาจึงไม่รู้ 새 จักความร 생명을 อด 어떻게 얻은지도 몰라. เขาไม่รู้ว่าจะได้รับชีวิตใหม่อย่างไร 하나님의 자녀도 몰라. เขาไม่รู้จักการเป็นลูกของพระเจ้า 니고데모가. นี่คือนิโคเดมัส 아니 신앙생활 열심히 하는데 เขาพยายามดำเนินชีวิต 남도 ผู้เชื่อ 열심히 잘 가르치는데 เขาสอนคนมากมาย 성경 지식도 많이 아는데 เขามีสติปัญญามากมาย 구원 확신도 없어. เขาไม่มีความมั่นใจในความรอด 내가 하나님의 자녀 된 것도 잘 몰라. เขาไม่รู้ว่าจะเป็นลูกของพระเจ้าได้อย่างไร 그러니까 예수님이 보시고 처음부터 뭐라고 말합니까? แล้วเมื่อเขาพูดเจอพระเยซูครั้งแรกพูดว่าอย่างไร 물과 성령으로 거듭나지 않고는 하나님 나라에 들어갈 수 없다 그러잖아요. เมื่อพระเยซูเห็นเขาแล้วพระองค์พูดว่าอย่างไร ถ้าไม่เกิดจากน้ำและพระวิญญาณแล้วจะเข้า 하나님 เป็นในสวรรค์ของพระเจ้า 나라에 ไม่ได้ 들어갈 수 없다. 이렇게 ไม่สา 말합니다. มารถเข้าในเป็นในสวรรค์ของพระเจ้าได้ 그러니까 니고데모가 뭐라고 말합니까? แล้วนิโคเดมัสบอกว่ายังไงครับ 아니 예수님 พระเยซู 어떻게 어머니 뱃속에 들어갔다가 다시 또 태어납니까? คำว่าบังเกิดใหม่ใครล่ะจะเข้าไปในคันมารดาแล้วคลอดออกมาอีกเป็นครั้งที่2ได้ 말도 안 되는 소리를 하잖아요. เขาไม่เข้าใจในคำพูดของพระเยซู 영적인 일들을 전부 육신적으로 해결하니까 세상적으로 해석하니까 말이 안 돼. ไม่สามารถที่จะพูดเรื่องเนื้อหนังเพื่อแก้ไขปัญหาฝ่ายวิญญาณได้ ต้องเป็นพูดเรื่องฝ่ายวิญญาณเพื่อแก้ไขปัญหาฝ่ายวิญญาณและเนื้อหนังครับ 왜냐? ทำไมครับ 예수가 왜 그리스도가 되어야 되는지를 몰라. เพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมพระเยซูถึงต้องเป็นพระคริส 왜 ต์ 예수님이 내 인생의 주인 되어야 되는지를 몰라. เพราะเขาไม่รู้ว่าเจ้านายเหนือชีวิตของเขาคือผู้ใด 누가? 니고데모가. คนนั้นคือใครครับนิโค 근데 เดมัส 세상적으로는 육신적으로는 แต่ว่าในฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนั 최고의 ง 바리새인이라니까. เขาเป็นฟาริสีที่เยี่ยมยอด 성경 지식도 많이 안다니까. เขามีความรู้ในพระคัมภีร์อย่างมากมาย 니고데모. นิโคเดมัส 이러니까 예수가 그리스도인데 예수님을 뭐라고 말합니까? เมื่อเขาเจอพระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูคริสต์พูดกับเขาว่าอย่างไร 니고데모가 뭐라고 하죠? ท่านรู้ไหมว่าพระเยซู 납비여 이렇게 말한다니까. 납비여.
นิโคเดมัสพูดกับพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นรับบีหรืออาจารย์ 당신은 훌륭한 선생님입니다. อ๋อแล้วพระเยซูก็บอก 당신은 존경받은 선생님입니다. ท่านเป็นอาจารย์ของคนยิวท่านเป็นคนที่ได้รับการยกย่องมีความสามารถ 예수가 누군 줄을 몰라요. แต่ไม่รู้จักว่าพระเยซูเป็นผู้ใดครับ 그러니까 구원도 못 받아요. ดังนั้นจึงไม่ได้รับความรอ 그러니까 ด 하나님의 자녀의 확신도 없어요. เขาจึงไม่มีความมั่นใจในการเป็นลูกของพระเจ้า 굉장히 열심히 신앙생활해요. แต่ว่าเขาดำเนินชีวิตผู้เชื่อด้วยความพยายามของเขา 안 빠지고 해요. เขาไม่มีพลาดในธรรมบัญญัติ 보세요, 니고데모. นี่คือนิโคเดมัส 그런데 오늘날 이렇게 니고데모 같은 신앙생활한 사람들이 많다 이 말이에요. วันหนึ่งเราจึงได้เห็นว่ามีคนที่ดำเนินชีวิตผู้เชื่อแบบนิโคเดมัสอย่างมากมาย 물과 성령으로 거듭나지 않고는 하나님 나라가 들어갈 수 없어. ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าถ้าท่านไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณท่านจะเข้าไปในสวรรค์ของพระเจ้าไม่ได้ 그 말은 예수를 그리스도로 믿어야 구원받아. คำพูดนี้หมายความว่าถ้าท่านเชื่อในพระเยซูท่านจะรับ 예수를 ความรอด 그리스도로 믿어야 하나님 나라에 들어갈 수 있어. ถ้าท่านเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ท่านถึงจะเข้าไปในสวรรค์ของพระเจ้าได้ 근데 그 훌륭하고 똑똑한 니고데모. แต่คนที่มีความสามารถคนฉลาดอย่างนิโคเดมัส 요한복음 3장의 그 니고데모. ในพระธรรมยอห์นบทที่3นิโคเดมัสนั้น 예수를 그리스도로 믿지 않고 예수를 선생으로 믿는다니까요. เขาไม่รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เขารู้แค่ว่าพระเยซูเป็นเหมือนอาจารย์ที่สอนความรู้ 맞아. 예수님 믿으면 แน่นอนครับถ้าเชื่อพระเยซู 좀 똑똑한 사람 돼. โอเป็นคนฉลาดด้วยก็ได้ 예수 믿으면 인격이 좀 훌륭해서 โอเชื่อพระเยซูมีความสามารถ 예수 믿으면 사람이 좀 바꿔져. โอคนที่ไม่ได้ขอโทษนะครับคนที่ไม่เชื่อพระเยซูก็ 예수 ฉลา 믿는 ด 사람은 예수 안 믿는 사람보다 또 좀 정직해. โอคนที่ไม่เชื่อพระเยซูดูคนที่ฉลาดมากมาย 그런 신앙생활을 한다니까. แล้วเขาก็ดำเนินชีวิตด้วยความพยายาม 예수를 그리스도로 못 믿, 안 믿은 거야. เขาไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 그리스도로 못 믿은 거야. เขาไม่รู้จักว่าพระเยซู 사단 เป็นพระ 세력 คริสต์ 꺾어버린 참 왕 되신 그리스도입니다. เขาไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 내 ที่เป็นกษัตริย์แท้ 저주와 재앙과 운명을 바꾸는 참 제사장 되신 그리스도입니다. เขาไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ที่แก้ไขความผิดบาปและไขยังนัก 지금도 คำแช่งสาป 성령으로 역사하시는 참 선지자 되신 그리스도입니다. เขาไม่รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ผู้เป็นผู้ 이 เผยพระชนะแท้ 그리스도를 못 믿으니까 เพราะเขาไม่รู้และไม่เชื่อ 이 니고데모에게 남한테 말할 수 없는 영적인 문제가 와버린 거예요. พูดง่ายๆครับแม้เขาจะมีความเก่งกาจในฝ่ายเนื้อหนัง แต่เขา 이러니까 니고데모가 밤에 예수님 찾아왔잖아. แต่เขาอยู่ในปัญหาฝ่ายจิตวิญญาณ 남한테는 말을 못한 숨기는 영적 문제가 있어요. 시달려요 자기는. รู้ไหมทำไมเขาถึงมาหาพระเยซูเพราะปัญหาฝ่ายวิญญาณที่ซ่อนอยู่เนี่ยแหละครับ 왜 하나님 믿는데 시달립니까? โอ้ทำไมฉันจะ 왜 하나님 믿는데 고통받습니까? 예수를 그리스도로 안 믿으니까. พูดง่ายๆครับ 그리스도만이 저주 문제 해결되거든요. ฉันเชื่อพระเจ้านะ 그리스도만이 사단 문제 แต่ 해결되거든요. ทำไมฉันยังทุกข์ใจอยู่ 그리스도만이 모든 재앙 문제 ฉัน 해결되거든요. ยังเศร้าใจอยู่ 아멘. เพราะว่าอะไรครับ 그 그리스도를 안 믿으니까. เพราะเขาไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริส 그냥 ต์ 선생으로 믿으니까. เขาเชื่อแต่พระเยซูเป็น 예수를 รับบี 선생으로 믿으니까. เป็นเหมือนครู 예수 คนหนึ่ง 믿으면 좋아. โอ้พระเยซูก็ดี 예수 믿으면 훌륭한 사람 돼. โอ้พระเยซูก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง 예수 믿으면 인격이 바꿔져. โอ้ใครจะอยากเชื่อพระเยซูก็เชื่อก็ตามไป แต่เขาไม่รู้จักว่าพระเยซูเป็นผู้ใด 지금도 이렇게 니고데모 같은 신앙생활한 사람이 많아요. ตอนนี้มีคนมากมายหลายคนที่ดำเนินชีวิตคริสเตียนของเขาเหมือนกับนิโคเดมัสครับ 여러분 하나님의 최고의 사랑의 증거가 뭡니까? ท่านรู้ไหมว่าอะไรคือหลักฐานพยานของความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 하나님이 세상을 이처럼 사랑해서 누구를 보냈습니까? เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกนี้พระองค์ทรงส่งใครมาครับ 여러분 잘 아시는 요한복음 3장 16절이잖아요. นี่คือข้อพระคัมภีร์ที่ท่านทั้งหลายรู้ดีก็คือ 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่16เพราะพระเจ้าทรงรักโลกนี้ 독생자 예수 그리스도를 보내주셨습니다. จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ 아멘. อาเมน 하나님의 최고의 사랑은 예수 그리스도입니다. หลักฐานของความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือ 예수 พระเยซูครับ 그리스도를 믿어야 영생을 얻는다. เมื่อท่านเชื่อในพระเยซูผู้เป็นพระคริสต์ท่านได้รับ 하나님의 ชีวิตฝ่าย 최고의 จิตวิญญาณ 사랑은 예수 그리스도를 주인으로 모셔야 และเมื่อท่านดำเนินชีวิตโดยให้พระองค์เป็นจอมเจ้านาย
무리변에서 포도주가는 재창조의 역사들이 계속해서 일어난다니까. การสร้างใหม่จากน้ำเปล่ากลายเป็นองุ่นชั้นยอดจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านครับ 근데 니고데모는 แต่นิโคเดมัส 이 답이 없어요. เขาไม่มีคำตอบนี้ครับ 그게 훌륭한 사람인데, เขาเป็นคนที่ฉลาด 똑똑한 사람인데, เขาเป็นคนที่มีความ 그렇게 สามารถ 성경을 많이 한 사람인데 โอ้เขาเป็นคนที่ 이 คนถูกนับ 길이 หน้าถือ 없어요. ตามาก 길을 มาย 몰라요. แต่เขาไม่รู้จักเจ้านายที่จะต้องอยู่ในชีวิตของเขา 그러니까 자기 영적인 문제가 시달려. เขาจึงทุกข์ใจเพราะปัญหาปลายจิตวิญญาณของเขา 하나님의 최고의 사랑은 예수 그리스도. แต่ว่าพระเจ้าทรงรักโลก 하나님의 นี้ 최고의 축복은 예수 그리스도. แต่พระพรยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ในพระธรรมโรม 로마서 5장 8절에 โรมบทที่5ข้อที่ 우리가 아직 죄인 됐을 때 8ในขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่นั้น 그리스도께서 우리를 위해서 โอ้พระเจ้าได้ประทานพระคริสต์ 십자가에 죽으심으로 ได้ไว้พระชนเพื่อเราบนกางเขน 하나님의 사랑을 확증하셨느니라. พระองค์ได้สำแดงความรักของพระองค์ก่อนครับ 아멘. อาเมน 하나님의 사랑은 그리스도를 통해서 십자가에서 확증하셨다. เพราะหลักฐานพยานแห่งความรักของพระเจ้านั้นก็คือผ่านองค์พระเยซูคริสต์ที่วายพระชนบนไม้กางเขนในขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่นั่นครับ 그래서 예수님께 십자가에 죽으시면서 뭐라고 했습니까? ดังนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนพระองค์ทรงพูดว่าอย่างไร 따라서 말하게 저 따라서 고백합시다. ให้พูดสารภาพความเชื่อตามผมนะครับ 다 이루었다. ทุกอย่างสำเร็จแล้ว 다 이루었다. ทุกอย่างสำเร็จแล้ว 아멘. อาเมน 그 예수 그리스도를 우리가 예수 그리스도를 믿을 때 เมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 내게 สำหรับฉัน 내 인생에 ชีวิตของฉัน 다 끝난 겁니다. ทุกอย่างสำเร็จแล้ว 그보다 뭐라 하느냐? 성취된다. 내게 성취된다. 그래요. แล้วสิ่งที่เหลือคืออะไรสำเร็จครั 그래서 บ 우리는 이제부터 예수를 주인으로 모시면 돼요. แล้วจะสำเร็จตอนไหนเมื่อให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายเหนือชีวิตของ 그러면 เรา 제 문제가 내게 성취가 되고 ถ้อยคำของพระองค์สำเร็จในเรา 모든 문제가 해방이 되고 เมื่อพระองค์เป็นเจ้านายทุกปัญหาถูกแก้ไขสำเร็จในเรา การถูกเยียวยาและการถูก 이게 ปลดปล่อยสำเร็จในเรา 내가 내 인생에 그리스도가 주인 되어서 무리변에서 포도주가 되는 재창조 역사들이 계속해서 이루어진단 말이에요. เมื่อให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายในชีวิตของเราการสร้างใหม่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเราครับ 따라서 고백합시다. สารภาพตามผมอีกครั้ง 범사에 형통케 되었더라. ขอบคุณในทุกกรณี 아멘. อาเมน 요셉이 그거죠. 요셉이 노예로 갔는데 예수가 그리스도야. เมื่อท่านรู้จักโยเซฟใช่ไหมครับ เมื่อเขาเป็นทาส 요셉이 노예인데 예수를 주인으로 모시면서 자꾸 누려. 예수 그리스도 나의 생명의 주님입니다. เมื่อเขาเป็นทาสเขาบอกว่าพระเยซูพระคริสต์ 예수 เป็น 그리스도는 คำตอบขอ 나의 งเขา 빛의 그리스도입니다. เมื่อเขาถูกใส่ร้ายและถูก 예수 จำคุก 그리스도는 나의 그리스도입니다. พระคริสต์เป็นพระเจ้าของเขา 내 인생의 주인이 예수 그리스도입니다. นั่นหมายความว่าเจ้านายในชีวิตของฉันคือพระคริสต์ 지금 역사에 และในเวลานี้ก็ยังกระทำการอยู่ 그걸 찾고 노리니까 범사에 형통케 되었더라. เมื่อเป็นทาสเมื่อถูกยึดจับได้บางสิ่งบางอย่าง แต่พระเจ้าก็ทำให้ทุกอย่างเกิดผลดีในพระองค์ 아멘. อาเมน 우리는 뭐 누가 도와줘야 형통케 된다 가죠. โอ้เราอยากจะจำเริญอยากจะบริบูรณ์ใช่ไหมครับ 환경이 좋아야 형통케 된다 가죠. โอ้เราอยากจะให้สิ่งต่างๆ บริบูรณ์และสมบูรณ์ใช่ไหมครับ 좋은 조건이 돼야 형통케 된다 가죠. โอ้เราปรารถนาที่จะจำเริญขึ้นในทุกทางใช่ไหมครับ 우리는 그런 수준이 아니에요. นั่นไม่ใช่ระดับ 그건 ของเรา 불신자들이 하는 수준이고 นั่นคือระดับของโลกนี้ 우리는 예수가 그리스도입니다. แต่ระดับของเราคือระดับของ อาเมน พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ครับ 그 그리스도가 나의 주인입니다. คือระดับที่ให้พระเยซูที่เป็นพระคริสต์นั้น 자꾸 เป็นเจ้านายในชีวิตของเรา 믿고 누리고 신앙 고백하면 할수록 흑암이 무너진다. เมื่อเรายินดีในสิ่งนี้ 하나님의 ยึดคำตอบนี้ 나라가 อำนาจแห่งความมืดถูกทำลายลง 범사에 형통케 된다. แล้วทุกอย่างจะจำเริญขึ้นในชีวิตของเราครับ 아멘. อาเมน 자, 요한복음 4장에 사마리 여인이 나옵니다. เมื่อเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 หญิงชาวสมาเรีย 이 사마리 여인은 얼마나 갈급하던지 หญิงสมาเรียคนนี้เป็นหญิงที่ขาดแคลนอย่างมาก 얼마나 방황하던지 เธอสับสนอย่างมากมาย
답이 없으니까 인생에 답이 없고 신앙에 답이 없으니까 เพราะชีวิตเธอไม่มีคำตอบ ชีวิตการดำเนินชีวิตผู้เชื่อของเธอไม่มีคำตอบ 여섯 남편을 바꿔가면서 6번이나 결혼해요. เธอเปลี่ยนมาแล้วสามี6 คน 왜? ทำไมครับ 나는 행복하고 싶은데 전อยากจะมี 행복이 ความ 안 สุข 돼. อยากจะมีความสุข 내 인생이 평안하고 정말 즐거운 인생을 살고 싶은데 안 돼. ฉันอยากจะมีชีวิตที่สมบูรณ์อยากมีชีวิตที่มีทิศทางแต่มันไม่ได้ 그래서 이 남자 행복할까? ผู้ชาย6 คนนี้คิดว่าทำให้เธอมีความสุขไหมครับ 참 평안을 얻고 인생이 축제 인생을 살아갈까? คิดว่ามี6 คนแล้วมันจะมีความสุข 돈 많은 남자, ผู้ชายที่มีเงินเย 지식 อะ 있는 남자, ผู้ชายที่มีสติปัญญาดี 훌륭한 남자, ผู้ชายที่มีชื่อเสียงดี 건강한 남자, โอ้ผู้ชายที่เป็นผู้นำที่ดี โอ้ผู้ชายที่แข็ง 이런 แรง 남자 결혼하면 내 인생이 행복할까? แต่งมันกับทุกคนเพื่อชีวิตจะมีความสุ 내 ข 인생이 정말 축제 인생으로 즐거운 인생이 될까? จะกลายเป็นเทศกาลแห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขของการแต่งงาน 안 되거든. แต่เป็นไปไม่ได้ 행복이 없거든. ไม่มีความสุขแท้ 축제 인생, 즐거운 인생이 안 되거든. มันไม่ได้กลายเป็นเทศกาลแห่งชีวิตที่มีความสุข 이러니까 이 사마리 여인은 대인 기피증이 생겼어요. แต่ว่าความสว่างนั้นได้เข้ามาในชีวิตส่วนตัวของเธอ 사람 만나기 싫어. ในเวลานั้นส่วนตัวผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่คน 나 เกลียดชัง 사람 귀찮아. เป็นคนที่คนไม่ชอบ 내 ครับ 인생이 귀찮아. คนยิวในวันนั้นไม่ชอบ 이렇게 해봐도 저렇게 해도 또 행복이 없어. ไม่ว่าจะทำอย่างนั้นไม่ว่าจะทำอย่างนี้ก็ไม่มีความสุข 평안이 없어. ไม่มีความสุข 즐거운 인생이 안 돼. โอ้ไม่สามารถเป็นชีวิตที่สุดยอดได้ 그러니까 이 사마리 여인은 낙심하고 원망하고 살아간다. ดังนั้นผู้หญิงซามารีคนนี้จึงท้อใจทุกข์ใจในการดำเนินชีวิต 지금요. แต่ตอนนี้ครับ 사마리 여인이 예수님이 그리스도를 몰라. เพราะว่าเธอไม่รู้จักว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 행복의 근원 대신 그리스도가 내 인생의 주인 되면 되는데 그 답을 몰라. จริงๆแล้วจะต้องให้พระเยซูเป็นเจ้านายในชีวิต เธอไม่รู้จักคำตอบนี้ 그러니까 세상적인 방법으로 육신적인 방법으로 답을 찾으려고 하잖아요. ดังนั้นแล้วปัญหาร่างกายปัญหาจิตวิญญาณจิตใจที่เกิดขึ้นกับเธอ 남편이면 행복할 수 있을까? คิดว่าสามีจะทำให้มีความสุข แต่ก็ไม่มี 저도 결혼해봤잖아요. โอ้ผมเองก็แต่งงานแล้ว 처음에는 조습다. อ๋อผมรู้จัก 좀 여자 만나서 뭐 사니까 좀 행복한 것 같고 즐거운 것 같고 그러더라고요. โอ้เพราะว่าเจอผู้หญิงคนนี้มันมีความสุขมันก็เลยอยากแต่ง 1년 지나니까 그게 그거더만. โอ้เมื่อ1 ปีผ่านไปก็ยังดีอยู่ 안 그렇습니까, 여러분? 여러분도 다 결혼해봤잖아요. แต่ท่านจะรู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะท่านก็แต่งงานแล้ว 이 피스는 아직 피스 목사님은 결혼 안 했기 때문에 모를 거예요. แต่ว่าอาจารย์พิษสื่อยังไม่แต่งงานเขายังไม่รู้พิษสงฆ์หรอกครับ 빨리 결혼해봐. อ๋อรีบแต่งงาน 그래야 นะ 알아. รีบรู้จัก 사마리아의 여인 6번 6 남자를 만났다니까. หญิงสมาเรียคนนี้มีสามีมาแล้ว6 คน 자, 성경에 보세요. 예수님 뭐라고 말합니까? โอ้เราดูพระคัมภีร์ด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ 사마리 뭐가 알아요? 여인한테 너 남편 몇 명이야? พระเยซูคริสต์ได้พูดจำนวนสา 너 มีของเธ 남편 อ 있어? เธอมีสามีไหม 아니 예수님이 하나님인데 모르시겠어요? 다 알지. พระเยซูถามแบบนั้นพระองค์ไม่รู้เหรอจริงๆพระองค์รู้ทุกอย่าง 그러니까 이 사마리 여인이 뭐라고 말합니까? 6 남편이 있습니다. แล้วหญิงชาวสมาเรียพูดพระเยซูไว้ยังไงครับมี6 คน 5 แล้วค่ะ 남편하고 결혼하고 지금 6번째 남편이 있습니다. 그런 거예요. โอ้ดิฉันแต่งงานไปแล้ว5 คนตอนนี้คนที่6กำลังคบกันอยู่ 무슨 말입니까? หมายความว่ายังไงครับ 왜 예수님이 다 아시면서 네 남편 몇 명이야? ทำไมพระเยซูถึงถามว่า 물어본 줄 압니까? เธอมีสามีไหม 네 6명의 남편이 네가 인생이 답이 되냐? กำลังจะถามผู้หญิงคนนั้น 네 ว่า 6명의 남편이 인생에 행복을 주냐? ไอ้ผู้ชาย6 คนนั้นไม่คำตอบของชีวิตที่ทำให้เธอมีความสุขจริงๆเหรอ 안 되잖아. มันเป็นไปไม่ได้ 지금 그걸 지적한 거예요. เช่นเดียวกันในเวลา 그걸 นี้ครับ 깨닫게 만든 거예요.
นี่คือคำตอบ 예수를 그리스도로 믿어. คำตอบคือเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 그리스도가 따라서 합시다. 그리스도가 행복의 근원입니다. ให้พูดตามผมนะครับ พระเยซูคริสต์เป็นแหล่งแห่งความสุข 믿습니까? ท่านเชื่ออย่างนี้ไหมครับ 자, 행복의 근원 대신 이 예수 그리스도가พระเยซูคริสต์ผู้เป็นแหล่งแห่งความสุข 마리아를 찾아가지 않아요. โอ้ดังนั้นนางมาเรียจึงเข้ามาหาพระเยซู 이게 중요해. 이게 복음이다니까요. นี่ก็คือข่าวประเสริฐครับ 여러분, 우리가 하나님을 믿는 겁니까? โอ้ท่านทั้งหลายเชื่อพระเยซูไหมครับ 하나님의 은혜로 내가 믿어진 겁니까? ท่านทั้งหลายเชื่อได้เพราะพระคุณของพระเจ้า 하나님의 은혜로 우리가 예수를 믿어진 겁니다, 여러분. เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้เราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 아멘. อาเมน 그래서 하나님 은혜 감사한 거예요. เราทั้งหลายจึงได้ขอบคุณพระเจ้า เพราะนี่คือพระคุณ 예수를 그리스도로 믿는 것은요, 하나님의 은혜로 믿어진다니까. เพราะว่าการที่เราจะเชื่อได้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นั่นคือพระคุณของพระเจ้าครับ 나의 죄로 믿고 누리는 것은 하나님의 은혜로 믿어진다니까. เพราะว่าที่เราเชื่อและสามารถชื่นชมยินดีในพระองค์ผู้เป็นเจ้านายในชีวิตของเรานั่นก็คือพระคุณของพระเจ้าครับ 행복의 근원 되신 예수님이 พระองค์ผู้เป็นแหล่งแห่งความสุขของเรา 갈등하고 방황하는 사마리 여인을 찾아가신다니까. เมื่อหญิงสมาเรียคนนี้ได้พบกับพระเยซูความขัดแย้งของเธอการไม่ได้ทิศทางของเธอ 사마리 여인을 만나 주신다니까. เมื่อเธอกับพระเยซูคริสต์ได้พบกัน 이게 복음이다니까. นี่คือข่าวป 이게 ระเสริฐครับ 하나님의 은혜다니까. นี่คือพระคุณครับ 자 보세요. 이 사마리 여인이 หญิงชาวสมาเรียนั้น 아 예수가 그리스도구나. ได้เข้าใจในเวลานั้นว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 직접 만나서 체험해 보래요. เธอได้มีประสบการณ์นี้โดยตัวของเธอเอง 내 모든 삶을 그리스도로 주인으로 모시면 되겠구나. โอ้ผู้ที่จะมาเป็นเจ้านายในชีวิตของฉันคือองค์เยซูองค์นี้ 사마리아 여인이 이 답을 얻은 순간에 그걸 체험되는 순간에 ในเวลานั้นหญิงสมาเรียได้มีประสบการณ์ที่มีคำตอบเกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเธอ 자기 인생의 모든 행복이 사람이 아니라 เพราะว่าแหล่งแห่งชีวิต 내 ไม่ใช่คน 인생에 행복을 주는 것은 어떤 조건과 환경이 아니라 เพราะว่าเงื่อนไขหรือแหล่งแห่งความสุขไม่ใช่เรื่องของวัตถุสิ่งของภายนอก 그리스도 행복의 근원 대신 예수 그리스도를 믿고 누리면 되겠구나. แต่แหล่งแห่งความสุขคือเมื่อฉันเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของฉัน 이게 체험되어 버리니까 นี่เธอมีประสบการณ์แบบนี้ 이 사마리 여인이 뭐가 합니까? 복음 전하는 전도자로 바꿔져 버렸잖아요. แล้วจากหญิงสมาเรียกลายเป็นใครครับ กลายเป็นนักประกาศข่าวประเสริฐ 사마리 여인이 물길로 갔다가 그 샘터 우물가에서 행복이 그는 예수님을 만나고 체험하면서 물동이 놔둬보고 หญิงชาวสมาเรียคนนี้เธอเอาหม้อน้ำมาตักน้ำเพื่อประทังชีวิตของเธอแต่เมื่อเธอเจอกับพระเยซูคริสต์ผู้เป็นแหล่งแห่งชีวิตแห่งความสุขแท้เธอทิ้งหม้อน้ำนั้นครับ 사마리 여인이 사마리 성에 가가지고 แล้วเธอก็กลับเข้าไปในเมือง 사람들을 데리고 이리 와봐. แล้วเธอก็พาคนมากมายมานี่มานี่ 너도 그리스도 만나봐. 이 그리스도 만나봐. แล้วเธอก็บอกว่านี่พระคริสต์นี่มาดูใช่พระคริสต์ไหม 성경에 뭐라고 나온지 압니까? แล้วพระคัมภีร์ได้พูดว่าอย่างไรครับ 사마리 여인 때문에 많은 사람들이 예수 믿더라 그래요. พระคัมภีร์บันทึกว่าเพราะหญิงสมาเรียคนนี้คนทั้งเมืองจึงได้รู้จักกับพระคริสต์ 아멘. อาเมน 왜냐? ทำไมครับ 답을 이제 알았어요, 사마리 여인이. เพราะหญิงสมาเรียนั้นรู้จักคำตอบแท้แล้ว 그리스도가 주인 되어야 된 길을 알아요. เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้านายของเธอเป็นหนทาง 사마리 여인이. หญิงชาวสมาเรี 근데 ยนั้น 요한복음 3장에 니고데모는 예수 만나가지고도 답을 못 찾았어. แตกต่างจากนิโคเดมัสในยอห์นบ 예수 ทที่ 직접 만나가지고도 길을 못 찾았어. 3แม้เจอพระเยซูคริสต์เหมือนกันแต่ไม่มีคำตอบ 신앙생활하면서도 이 복음의 말씀을 들으면서도 แม้ฟังข่าวประเสริฐเดียวกัน 예수가 나의 그리스도가 안 돼.
แต่ว่าไม่ได้เอาพระเยซูเป็นพระคริสต์ของ 예수가 내 ฉัน 인생의 주인이 한데 แล้วไม่เอาพระองค์เป็นเจ้านายในชีวิตของฉัน 그런 사람이 있다 이 말이야. 누구? มีคนมากมายแบบนี้ครับ นิโคเดมัส ใครครับที่เป็นตัวแทนนิโคเดมัส 왜냐? ทำไม 세상 것이 많이 들어가 있어요. เพราะเขามีสิ่งที่เป็นของโลกอยู่มากมาย 예수 안 믿어도 성공한 사람이에요. แม้ไม่เชื่อพระเยซูก็สำเร็จ 예수 안 믿어도 돈 많은 แม้ว่าไม่ 사람이에요. เชื่อพระเยซูก็เงินมากมาย 남보다 더 똑똑해요. โอ้แม้ไม่เชื่อพระเยซูก็ฉลาด 이런 사람들이 นั่นคือนิโคเดมัส 예수를 그리스도로 잘 못 믿어. เพราะว่าอะไรครับไม่รู้จักกับพระเยซูอย่างแท้จริง 니고데모. นิโคเดมัส 근데 사마리 여인은 แต่แตกต่างกับหญิงสมาเรีย เธอพบกับพระคริสต์ 예수가 나의 그리스도입니다. พระเยซูเป็น 그 พระคริสต์ของฉัน 그리스도만이 나의 행복자입니다. มีเพียงพระเยซูคริสต์เท่านั้นเป็นแหล่งแห่ 그 งความสุขของฉัน 그리스도만이 나의 행복의 근원입니다. เพราะพระเยซูคริสต์องค์นี้เท่านั้นเป็นแหล่งแห่งความสุขของฉัน 발견한. นี่คือหญิงชาวสมา 그러니까 เรีย 사마리 여인은 많은 사람다. 너 행복해야 돼. โอ้เมื่อไปเจอชาวเมืองเนี่ย 너 인생이 축제 인생 살아야 돼. อยากมีความสุขไหมอยากมี 그 สันติสุขจ 답이 ริงๆไหม 예수가 그리스도야. ทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์ 그리스도 믿어. มาเชื่อ 그리스도 พระเย 믿어. ซูมาหาพระเยซู 그게 전도자. นี่คือนักประกาศ 그러니까 여러분 전도자의 삶은요. 진짜로 예수를 그리스도로 믿는 사람. คนที่เป็นนักประกาศคืออะไรครับ 진짜로 예수를 나의 주인으로 คือคนที่ 체험된 เชื่อว่าพระเยซู 사람은요. ทรงเป็นพระคริสต์อย่างแท้จริง และให้พระองค์เป็นจอมเจ้านายอย่างแท้จริงครับ 초대교회 성도들은 예수를 그리스도로 말하지 않고는 견딜 수 없던 เมื่อเราดูในพระธรรมคริสตจักรยุคแรก เขาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ 아니 여자가 남 약혼자가 금가락지를 다이아몬드를 딱 줬어요. 다이아몬드 금가락지. อ่า 그러니까 보는 사람들마다 야, 당신 왜 무슨 아니 우리 신랑 될 사람이 나한테 선물한 거야? 사랑하잖아요. คือพูดง่ายๆครับเหตุการณ์ตอนนี้อาจารย์กำลังยกตัวอย่าง 다른 사람들한테 말하고 싶어서 입이 건질건질건질해요. เมื่อหญิงคนหนึ่งเจอว่านิ้วขาดประมาณนี้นะครับ แล้วเธอก็เห็นคนมากมายกำลังพูดในเรื่องนี้ 우리 신랑이 사줬어. 우리 신랑이 입 다이아몬드 반지를 사줬어. เหมือนประมาณว่าสามีของเธอน่ะนิ้วขาด และพอมาในที่ประชุมในเวลานั้นการอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น 예수가 그리스도야. เนื้อหาตอนนี้ความสำคัญ 우리 ก็คือ 인생의 ว่า 죄 문제 해결하실 그리스도야. เมื่อพบกับพระ 우리 คริสต์ 인생의 저주 재앙 문제 해결하신 ปัญหาใน 그리스도야. ชีวิตของเขาถูกแก้ไขปัญหาฝ่ายวิญญาณถูก 사단 แก้ไข 세력 완전히 꺾으신 그리스도야. อำนาจของซาตานอำนาจมืดถูกทำลาย 그 그리스도를 나의 주인으로 모시면 เมื่อให้พระเยซูคริสต์เป็นจอมเจ้านายเหมือนในคริสตจักรยุคแร 하나님께서 ก 우리 인생을 ชีวิตของพวกเรานั้น 무리변에서 포도주 가는 재창조 인생으로 การสร้างใหม่จะเกิดขึ้นเหมือนกับเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้กลายเป็นเหล้าองุ่นชั้นดี 봐라 요한복음 4장의 사마리 여인 เหมือนกับหญิงซามาเรียที่พบกับ 그 พระเยซูคริสต์ 예수 그리스도를 실제로 체험했어. เมื่อเธอมีประสบการณ์ในองค์พระเยซูคริสต์ 그리스도 예수 자랑하잖아. เธอจึงมีความภาคภูมิใจในพระคริสต์ 많은 ของเธอ 사람들이 자랑하잖아. เธอจึงแบ่งปันพระคริสต์ของเธอ เธอจึงเชิญชวน 신도 예수 믿어. ให้ทุกคนเชื่อวางใจในพระเยซูค 이게 ริสต์ 전도자다. นี่คือนักประกาศ 나는 여러분들이 이런 정말 예수 그리스도를 자랑하고 ทั้งผมและท่านเราจะไปจะต้องแบ่งปันด้วยความภาคภูมิใจ 전도자의 축복된 삶을 사시기를 เพราะท่านกำลังมีชีวิต 예수님 이름으로 축복합니다. ของนักประกาศที่ได้รับพระพรของพระเจ้า 아멘. อาเมน 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ 이제는 하나님의 은혜 가운데 ในเวลานี้เราอยู่ท่ามกลางพระคุณของ 예수가 พระเจ้า 그리스도를 믿고 เราเชื่อในองค์พระเยซูผู้ทรงเป็น 예수를 พระคริสต์ 그리스도로 주인으로 섬기며 เราเองรับใช้พระองค์ผู้ทรงเป็นพระคริส 행복자 ต์ 되신 예수 그리스도를 믿고 행복하며 ขอให้เราเองชื่นชมยินดีและมีความสุขในพระองค์ 사람 살리는 전도자의 축복된 삶을 살기를 원하는 기환 ขอทรงโปรดอ 우리 วยพรชีวิตของเราจะกลาย 성도님들에게 เป็นนักประกาศที่ช่วยกอบกู้ชีวิตของคน 이제로부터 영원토록 항상 함께 계실지어다. และสถิตอยู่กับเราตลอดนิจนิรันดร์การ 아멘. อาเมน 감사합니다. คำสมิดานะครับขอบคุณนะครับ